Hello everybody วันนี้พี่จะมาสอนน้องร้องเพลงคือเป็นเพลงเกี่ยวกับชีววิทยาคือน้องจะได้ใช้ในการสอบทั้งสอบเก็บคะแนนที่โรงเรียนแล้วก็ได้ใช้สำหรับสอบแพทหรืออาจจะได้ใช้ในอนาคตใครจะไปรู้เนาะอันนี้เดี๋ยวพี่สอนเลยเข้าเรื่องเลยแล้วกัน get to the point คือเส้นประสาทที่สมองเนี่ยมันจะมี12 pairs ภาษาอังกฤษเรียก cranial nerves อ่าฮะโอเคพี่จะใช้สิ่งที่พี่ใช้คือพี่ใช้พี่แต่งเป็นเพลงแต่ว่าพี่ใช้เพลงของเขาใช้เพลงของคามิกาเซ่รักฉันเรียกว่าเธอโอเคนะพร้อมนะพี่จะเริ่มตรงใครกันที่ทำให้ฉันรักนะเริ่มเป็น olfactory โอเคนะเป็นคู่แรกตึง olfactory optic nerve oculomotor trochlear nerve trigeminal nerve ใหญ่ที่สุด6 abducens 7 facial nerve คู่8นั้น auditory and we can say acoustic หรือว่า vestibulocochlear nerve ก็เรียกได้เหมือนกัน9 glossopharyngeal nerve 10 vagus nerve that's longestแล้วก็ accessory ส่วนสุดท้าย hypoglossal nerve โอเคได้นะนี่แหละทั้งหมดมี12คู่พี่ขยายอธิบายอีกนิดนึงแต่ว่าน้องไปถามครูชีวะน้องจะดีที่สุดแต่พี่แค่โน้ตเอาไว้เพราะว่าครูพี่สอนแบบนี้ตรงที่คู่ที่5เนาะ trigeminal nerve หรือ trigeminal nerve ที่บางคนอาจจะอ่านอย่างนี้อันนี้เป็นเนิร์ฟที่ใหญ่ที่สุดส่วนถัดมาก็คือเป็นคู่ที่10 vagus nerve หรือพี่คิดว่าภาษาละตินน่าจะอ่านแบบว่า vagus nerve ด้วยซ้ำอันนี้เป็นเนิร์ฟที่ longest คือยาวที่สุดถ้าอาจารย์ออกข้อสอบมาข้อนี้น้องได้10เต็ม10แน่นอนสุดยอดสุดยอดน้องไปดูในสคริปต์เดี๋ยวพี่จะอัพให้ด้วยน้องก็ดูแล้วก็ตรงไหนไม่เข้าใจน้องก็ถามอาจารย์ชีววิทยาของน้องน้องก็จะได้คำตอบที่ชัดเจนมากขึ้นอันนี้เป็นเพลงเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆช่วยทำให้น้องไม่จะได้จำได้ไปตลอดชีวิตเนาะคือมันจำง่ายมากเลยถ้าร้องเป็นเพลงแล้วอะน้องก็ฟังเพลงของคามิกาเซ่เพลงนี้นะเพลงรักฉันเรียกว่าเธอโอเคน้องอยากสอบติดแพทย์ทันตเภสัชพยาบาล everything ที่น้องปรารถนาฝันใฝ่อยากจะเป็นอยากจะติดอยากจะเรียนขอให้น้องได้ทำได้นะอย่างที่ใจน้องอย่างต้องการถ้ากล้าคิดถ้ากล้าฝันฝันนั้นเป็นจริงได้แน่นอนพี่เชื่อแบบนั้นขออวยพรน้องทุกคนนะโชคดีโอเคขอบคุณครับที่มาชมคลิปนี้ทำประโยชน์ให้ตนเองแล้วก็ทำให้พ่อแม่ภูมิใจพัฒนาประเทศและช่วยโลกใบนี้ต่อไปคนรุ่นใหม่เนาะ